โตเกียวตอนนี้เรามาถึงประเทศญี่ปุ่นโตเกียวเนี่ยมาจากประเทศไทยใช่ไหม อันนี้พ่อค้าทำสดๆเลย เดี๋ยวไปจะสัมพันธ์ร้านให้พ่อค้าโตเกียวครับ ตลาด นัดวังแดงมีลูกค้ามาจากประเทศไทยเฮ้ยลูกอยากสัมพันธ์ให้ตลาดนัดบริเวณทั่วๆไปแล้วออกตรวจประชาสัมพันธ์เนาะ